ครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของเมืองไทยมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่านลินเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักสดใสร่าเริงและอ่อนโยนมีจิตใจดีและมีคุณธรรมแต่เธอเป็นลูกกำพร้าที่แม่ตายตั้งแต่ยังเด็กจึงอาศัยอยู่กับพ่อซึ่งมีอาชีพค้าขายที่มีฐานะปานกลางพ่อของเธอดูแลเธออย่างดีด้วยความรักและเอาใจใส่นลินจึงไม่เคยเหงาแม้จะขาดแม่ชีวิตความเป็นอยู่ของสองคนพ่อลูกดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีและมีความสุขแต่แล้ววันหนึ่งพ่อของนลินก็พาเธอย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่นเขาได้พบกับสุวรรณาแม่ค้าคนสวยที่มีบ้านอยู่ห่างออกไปไม่ไกลและเป็นหญิงงามประจำหมู่บ้านพ่อของนลินจึงได้แต่งงานใหม่ทำให้เธอมีแม่เลี้ยงเข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มในครอบครัวแม้สุวรรณาจะเป็นหญิงสาวสวยแต่มีนิสัยหน้าไหว้หลังหลอกหลงตัวเองและอิจฉาริษยาต่อหน้าสามีเธอจะแกล้งแสดงออกว่ารักนลินราวกับลูกแท้ๆแต่ลับหลังเธอจะใช้งานลูกเลี้ยงอย่างหนักและต่อว่าต่อขานนลินต่างๆนานาด้วยถ้อยคำหยาบคายโดยที่พ่อของเธอไม่รู้เลยในวันที่พ่อของนลินเดินทางไปขายของต่างเมืองและฝากลูกไว้กับแม่เลี้ยงสุวรรณาจะกลั่นแกล้งลูกเลี้ยงด้วยวิธีต่างๆนานาสารพัดทั้งใช้งานหนักให้เธอทำงานบ้านทุกอย่างทั้งที่นลินยังเด็กมากและปล่อยให้ลูกเลี้ยงหิวปล่อยปละละเลยไม่สนใจนลินกลัวแม่เลี้ยงมากจึงไม่เคยเล่าความจริงให้พ่อของเธอฟังว่าสุวรรณาปฏิบัติต่อเธออย่างไรในช่วงที่พ่อไม่อยู่วันหนึ่งเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นกับเด็กหญิงเธอสูญเสียพ่ออย่างไม่มีวันกลับด้วยอาการป่วยที่เป็นปริศนานลินเสียใจมากเธอร้องไห้อย่างหนักและทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่หลายสัปดาห์ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจจะต้องเข้มแข็งนับแต่นั้นมาเธอจึงอาศัยอยู่ในบ้านกับแม่เลี้ยงใจร้ายตามลำพังแม้สุวรรณาจะมีหน้าที่เลี้ยงดูนลินตามหน้าที่ของแม่เลี้ยงแต่เมื่อปราศจากสามีเธอก็ยึดบ้านของเขาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองและปฏิบัติต่อลูกเลี้ยงราวกับเจ้านายปฏิบัติต่อคนรับใช้ทั้งปล่อยให้หิวได้กินข้าวไม่ครบ3 มื้อตามที่เด็กๆควรจะได้กินในแต่ละวันใช้กิริยาวาจาไม่ดีดูถูกดูแคลนนลินและใช้ให้เธอทำงานบ้านทุกอย่างทั้งทำความสะอาดซักเสื้อผ้าซื้อของยกของและทำอาหารวันเวลาผ่านไปนลินเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหญิงสาวที่งดงามแต่เธอก็ยังคงทำงานทุกอย่างและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากภายใต้อำนาจของแม่เลี้ยงแม้ในทุกๆวันนลินจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆแต่ด้วยใบหน้าที่งดงามโดดเด่นผิวพรรณผ่องใสเรือนผมดำยาวเงางามและกิริยาวาจาที่อ่อนหวานทำให้ชายหนุ่มมากหน้าหลายตาในหมู่บ้านต่างให้ความสนใจและหมายปองเธอรวมถึงแวะเวียนมาซื้อของที่บ้านของเธอทุกวันเพียงเพื่อจะได้พบหน้าเธอเมื่อสุวรรณาได้ยินข่าวคราวนี้หนาหูขึ้นที่ชาวบ้านต่างชื่นชมและยกย่องชมเชยลูกเลี้ยงของเธอว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านสวยกว่าสุวรรณาที่เริ่มมีอายุมากขึ้นทำให้เธอไม่พอใจและรู้สึกอิจฉาริษยาลูกเลี้ยงของตัวเองสุวรรณาทำใจไม่ได้หากจะมีใครสวยไปกว่าเธอจึงรีบไปเสาะแสวงหาซื้อเครื่องสำอางมาประทินผิวตัวเองและซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่สุวรรณาเดินออกไปที่ตลาดและตรงมุ่งไปที่แผงขายเครื่องประทินผิวเลือกซื้อแป้งผัดหน้าสมุนไพรพอกหน้าและผงขัดผิวหลายอย่างแต่ทันใดนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันเกี่ยวกับลูกเลี้ยงของเธอว่า
นลินเป็นหญิงสาวที่สวยงามและน่ารักมากที่พวกเขาจะไปอุดหนุนซื้อของบ้านของสุวรรณาก็เพราะต้องการเห็นหน้านลินทำให้เธอไม่พอใจจนต่อว่าต่อขานคนเหล่านั้นกลางตลาดถ้าพวกเจ้าจะมาซื้อของเพราะอยากเห็นหน้าลูกเลี้ยงของข้าแล้วก็ไม่ต้องมาข้าไม่ได้ง้อให้ใครมาซื้อของบ้านข้าชายหนุ่มกลุ่มนั้นมองหน้าสุวรรณาด้วยความระอาใจและเดินจากไปแม้เธอจะเคยได้ชื่อว่าเป็นหญิงงามที่สุดในหมู่บ้านแต่กิริยาวาจาของเธอกลับไม่งดงามดั่งหน้าตาไม่เหมือนนลินที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจทั้งยังมีการพูดจาเจรจาที่ไพเราะอ่อนหวานเมื่อมาถึงบ้านแม่เลี้ยงก็ระเบิดอารมณ์ใส่ลูกเลี้ยงของเธอสุวรรณากล่าวหาว่านลินไม่ดูแลทำความสะอาดบ้านและทำหน้าที่ขาดตกบกพร่องจนลูกค้าที่มาซื้อของบ่นให้เธอฟังที่ตลาดหญิงสาวได้แต่ขอโทษแม่เลี้ยงของเธอแต่สุวรรณายืนกรานที่จะทำโทษนลินด้วยการให้อดอาหาร2 วันวันเวลาผ่านไปนลินต้องใช้ชีวิตด้วยความขมขื่นและความทุกข์อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายเธอได้แต่ร้องไห้เงียบๆทุกคืนคิดถึงชีวิตที่มีความสุขเมื่อเธออยู่กับพ่อหญิงสาวคาดหวังว่าสักวันเธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่มีแม่เลี้ยงคอยควบคุมบงการชีวิตและปฏิบัติต่อเธอเยี่ยงทาสเช่นนี้แต่เธอจะหนีไปอยู่ที่ใดในเมื่อไม่รู้จักใครเลยนับตั้งแต่นั้นที่พ่อจากไปนลินก็หลงลืมไปแล้วว่าความสุขคืออะไรวันหนึ่งนลินช่วยขายของอยู่ที่หน้าบ้านก็มีลูกค้าชาย3 คนแวะมาอุดหนุนซื้อของที่ร้านพวกเขาจึงชวนเธอพูดคุยสัพเพเหระและชื่นชมว่าเธอสวยงามกว่าสุวรรณาเป็นไหนๆทันใดนั้นเองแม่เลี้ยงของเธอก็เดินมาพอดีทำให้สุวรรณาอิจฉาและโกรธมากจึงลากเธอไปขังไว้ในห้องใต้หลังคาจากนี้ไปอย่าหวังว่าจะได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนลินจงอยู่ที่นี่ตลอดไปก็แล้วกันข้าทำอะไรผิดเหรอคะแม่โปรดปล่อยข้าไปเถิดหญิงสาวได้แต่ร้องไห้เสียใจและไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเธอก็แค่พูดคุยกับลูกค้าตามปกติและไม่มีสิทธิ์ไปห้ามคำพูดของคนอื่นที่จริงแล้วเธอไม่ได้รู้สึกยินดีเลยที่ตัวเองมีรูปร่างหน้าตาสวยงามคำชื่นชมทั้งหลายล้วนเป็นสิ่งที่ลวงตาที่ทุกคนหลงไหลเพียงเปลือกนอกของเธอเท่านั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานาลินก็ถูกขังอยู่ในห้องใต้หลังคาไม่มีสิทธิ์ได้พบเจอใครหรือเห็นโลกภายนอกที่สว่างสดใสสวยงามเธอจมอยู่กับความทุกข์ความเหงาและความเศร้าเพียงลำพังอีกทั้งยังอดมื้อกินมื้อ2-3 วันแม่เลี้ยงของเธอจึงจะนำอาหารไปให้สักครั้งในที่สุดเมื่อทนไม่ได้นลินจึงวางแผนหนีออกจากบ้านวันหนึ่งขณะที่แม่เลี้ยงของเธอออกไปซื้อของข้างนอกนลินก็พยายามหาหนทางหนีเธอนำช้อนส้อมที่ซ่อนไว้ออกมางัดกลอนประตูหลังจากพยายามอยู่นานจนในที่สุดหญิงสาวก็สามารถเปิดประตูได้นลินรีบออกจากห้องใต้หลังคาเก็บข้าวของที่จำเป็นและเสื้อผ้าไม่กี่ชุดแล้วรีบหนีออกจากบ้านหลังนั้นไปทันทีหญิงสาวทั้งกังวลและหวาดกลัวแม่เลี้ยงเธอเหลียวซ้ายแลขวาแต่ก็ตัดสินใจไม่ถูกและคิดไม่ออกว่าจะหนีไปที่ใดในที่สุดก็วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงชายป่าที่อยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านนักข้าจะทำยังไงดีไม่มีที่ไปอีกแล้วเอาละคงต้องตัดสินใจเข้าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าแม่เลี้ยงจะตามมาเจอนลินเดินอย่างไร้จุดหมายลึกเข้าไปในป่าตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยเดินทางตามลำพังก่อนเลยหญิงสาวได้แต่คิดและภาวนาว่าเธอ
จะเดินผ่านป่านี้ไปให้ได้และพบกับหมู่บ้านโดยเร็วแต่แล้วสิ่งที่เธอคิดกลับไม่เป็นเช่นนั้นป่าแห่งนี้ลึกมากยิ่งเดินก็ยิ่งเหมือนรู้สึกหลงทางนรินทร์เร่เร่ร่อนอย่างไร้จุดหมายจนดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆในที่สุดก็ถึงเวลาค่ำหญิงสาวเริ่มรู้สึกกลัวผืนป่าที่มืดลงเรื่อยๆด้วยความรีบร้อนตอนหนีออกมาเธอจึงลืมพกไม้ขีดและตะเกียงออกมาด้วยในที่สุดนลินก็ทรุดตัวลงอย่างอ่อนล้าในผืนป่าที่เริ่มมืดมิดหญิงสาวได้ยินเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรและนกที่หากินในเวลากลางคืนชนิดต่างๆส่งเสียงระงมหน้าหวาดกลัวเธอเหลียวมองไปรอบๆและไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้แต่ไม่นานนักเธอก็สังเกตเห็นแสงคบเพลิงมุ่งหน้ามาจากในป่าที่รกทึบใครอยู่ตรงนั้นน่ะช่วยข้าด้วยแต่เมื่อคนคนนั้นใกล้เข้ามาในระยะที่สามารถมองเห็นได้นาลินก็เพิ่งเห็นว่ามีชายชาวป่าคนหนึ่งที่แต่งกายแปลกประหลาดเดินเข้ามาหาเธอเขาจ้องมองเธออย่างประหลาดใจแต่ก็ไม่ทำร้ายช่วยข้าด้วยค่ะข้าหลงป่าหญิงสาวพยายามสื่อสารแต่ดูเหมือนว่าคนป่าจะไม่เข้าใจภาษาของเธอแต่ถึงกระนั้นเขาก็กวักมือเรียกให้เธอเดินตามเขาไปในที่สุดเขาก็พานาลินเดินไปจนถึงหมู่บ้านเล็กๆที่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเผ่าแห่งหนึ่งและพบกับหัวหน้าเผ่าของเขาชายหัวหน้าเผ่าพูดคุยกับคนป่าด้วยภาษาที่นาลินไม่เข้าใจทั้งหัวหน้าเผ่าและคนในหมู่บ้านต่างจับจ้องนาลินไม่วางตาระหว่างที่เธอกำลังเครียดและวิตกกังวลอยู่นั้นหัวหน้าเผ่าก็ผายมือมาทางเธอนาลินจึงตัดสินใจวางมือทาบอกลงเมื่อได้สัมผัสมือและมองตากันอยู่ครู่หนึ่งหัวหน้าเผ่าก็ตัดสินใจให้นาลินพักอยู่ที่นี่เขาสั่งให้หญิงคนหนึ่งพานาลินเข้าไปพักในบ้านที่สร้างจากไม้ไผ่และนำอาหารพร้อมน้ำดื่มมาให้เธอแม้จะเป็นอาหารที่แปลกและไม่คุ้นเคยแต่เธอก็รับมากินด้วยความหิวโหยในคืนนั้นเธอจึงพลอยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์ยามเช้าทอแสงลอดส่องมาตามช่องไม้ไผ่ของตัวบ้านที่สร้างอย่างเรียบง่ายนลินตื่นขึ้นมาและยังคงรู้สึกแปลกเพราะเป็นถิ่นของคนป่าเธอไม่คุ้นเคยไม่นานนักหญิงสาวเจ้าของบ้านก็เอาอาหารเข้ามาให้เธอขอบคุณค่ะหญิงสาวกล่าวขอบคุณและรับอาหารเธอพยายามพูดคุยสื่อสารกับหญิงชาวป่าโดยการบอกชื่อของตนเองข้าชื่อนลินนะคะนลินเธอพยายามเอ่ยชื่อช้าๆพร้อมวางมือทาบอกตนเองเพื่อให้คนป่าเข้าใจและหญิงชาวป่าก็แนะนำตัวกับเธอเช่นกันมูนาอ๋อเจ้าชื่อมูนาใช่ไหมล่ะเมื่อนลินกินอาหารเสร็จเธอก็ออกมาหน้าที่พักและลองเดินสำรวจไปรอบๆก็พบว่าที่นี่มีครอบครัวชาวป่าอาศัยอยู่เพียง10 ครัวเรือนและแต่ละบ้านล้วนสร้างจากไม้ไผ่อย่างง่ายๆคนป่าทุกคนมีเพียงผ้านุ่งห่มปกปิดร่างกายสวมใส่สร้อยข้อมือลูกปัดหลากสีและมีขนนกสีสันต่างๆแซมบนศีรษะนลินตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แม้จะไม่สะดวกสบายเท่าบ้านของเธอแต่อย่างน้อยก็ไม่มีแม่เลี้ยงมาคอยบังคับชี้นิ้วสั่งให้เธอทำงานเยี่ยงทาสและอดมื้อกินมื้อหญิงสาวจึงกลับไปช่วยหญิงชาวป่าทำงานบ้านต่างๆเพื่อตอบแทนที่ให้เธอพักอาศัยอยู่ด้วยนลินได้เรียนรู้ภาษาและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวป่าที่นี่พ
ร้อมกับช่วยทำอาหารให้พวกเขา ซึ่งเมื่อหัวหน้าเผ่าและคนป่าทั้งหลายได้ริมรสอาหารที่เธอทำก็ชอบมาก จึงทำให้เธอได้ทำอาหารแจกทุกวัน โดยมีชายชาวป่าผลัดกันออกไปล่าสัตว์และเก็บพืชผักหาวัตถุดิบต่างๆมาให้ วันเวลาผ่านไปนาเรียนเริ่มปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตที่นี่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เธอก็เรียนรู้ภาษาและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทำอาหารซักเสื้อผ้าทำความสะอาดและเล่นกับเด็กๆซึ่งชาวป่าที่นี่ก็รักและเมตตานลินเช่นกันฝ่ายแม่เลี้ยงที่รู้ว่านาลินแอบหนีออกจากบ้านก็โกรธมากและออกตามหาเธอไปทั่วหมู่บ้านสุวรรณคิดว่าลูกเลี้ยงของเธอคงจะแอบหนีตามผู้ชายไปเป็นแน่แต่พลิกแผ่นดินหาก็ไม่พบแทนที่เธอจะปล่อยลูกเลี้ยงไปแต่ดูเหมือนว่าความผูกใจเจ็บและความอิจฉาริษยาของสุวรรณจะไม่มีวันจบสิ้นเธอจึงตัดสินใจไปพบหมอผีเพื่อให้ช่วยตามหานลินเมื่อมาถึงบ้านของหมอผีสุวรรณก็มอบพานดอกไม้ธูปเทียนพร้อมเงิน5 ตำลึงและขอให้ช่วยตามหาลูกเลี้ยงให้ท่านโปรดช่วยตามหานลินลูกเลี้ยงของข้าให้ทีเถิดเจ้าค่ะเธอหายไปจากบ้าน2 เดือนแล้วได้สิแล้วเขาก็จุดเทียนแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ใบใหญ่พลันปรากฏภาพขึ้นหมอผีเห็นภาพของหญิงสาวที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่ากับพวกชาวป่าอย่างมีความสุขจึงบอกกับสุวรรณาลูกเลี้ยงของเจ้าหนีไปอยู่กับชาวป่าข้าจะตามหาเธอได้อย่างไรกันเจ้าคะจงนำของใช้ส่วนตัวของเธอมาให้ข้าสักชิ้นหนึ่งสุวรรณก็รีบมอบเสื้อชุดหนึ่งให้หมอผีเขานำไปทำพิธีบางอย่างและร่ายมนต์กำกับจงนำเสื้อชุดนี้ไปด้วยและเดินไปตามทางที่เสื้อชุดนี้เรืองแสงเจ้าจะพบลูกเลี้ยงของเจ้าเองขอบพระคุณเจ้าค่ะแล้วข้าจะสามารถตามลูกเลี้ยงกลับบ้านได้อย่างไรเจ้าคะคนป่าพวกนั้นจะยอมมอบนลินคืนให้ข้าหรือเจ้าคะได้สิชาวป่าพวกนี้ยึดถือลัทธิและความถูกต้องของหัวหน้าครอบครัวเป็นหลักเพียงแค่เจ้ามีหลักฐานไปแสดงให้พวกเขาว่าเจ้าเป็นผู้ปกครองของลูกเลี้ยงของเจ้าจริงๆขอบพระคุณเจ้าค่ะข้าอยากให้ท่านทำสิ่งหนึ่งให้ข้าด้วยเจ้าค่ะอะไรหรือข้าอยากได้รองเท้าอาบยาพิษด้วยความโลภหมอผีจึงไม่สนใจจะไถ่ถามว่าทำไมสุวรรณจึงขอร้องให้ทำรองเท้าอาบยาพิษและไม่สนใจว่าเธอจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดหรือไม่หมอผีจึงทำรองเท้าอาบยาพิษให้ตามคำขอส่วนนารินที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนป่าในหมู่บ้านก็เริ่มสังเกตเห็นว่าแทบทุกบ้านใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสามีภรรยาไม่ก็พ่อแม่ลูกทำให้เธอมองครอบครัวเหล่านั้นอย่างโดดเดี่ยวบางทีก็นึกอิจฉาที่พวกเขามีความรักแม้ที่ผ่านมาจะมีชายหนุ่มมากมายเข้ามาจีบและพูดคุยกับเธอแต่กลับไม่มีใครที่จะทำให้นลินรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงเธอตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะมีชายใดที่รักเธอจากใจจริงไม่ใช่รูปร่างหน้าตาภายนอกที่งดงามของเธอหรือไม่ฝ่ายแม่เลี้ยงก็เก็บข้าวของออกเดินทางเข้าป่าเพื่อตามหานลินและใช้เสื้อผ้าของเธอที่ส่องแสงแทนเข็มทิศเธอเดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆตามทิศทางที่เสื้อของนลินส่องแสงจนกระทั่งพบหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกสุวรรณาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้เพื่อดูทีท่าว่าชาวป่าเผ่านี้ดุร้ายหรือไม่ก่อนที่เธอจะออกไปแสดงตัวในที่สุดก็เห็นนลิน
ที่กำลังเล่นกับเด็กๆอย่างมีความสุขและพวกคนป่าต่างก็พูดคุยกับนลินด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอจึงจะทำลายชีวิตของลูกเลี้ยงไม่ให้มีความสุขนลินแม่เลี้ยงใจร้ายตัดสินใจเดินออกมาแสดงตัวนลินที่เห็นสุวรรณาก็ตกใจและหวาดกลัวจนหน้าซีดไม่คิดว่านางจะตามหาเธอจนพบแม้จะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่กับคนป่าในป่าลึกเช่นนี้แม่พวกชาวป่าต่างมองดูสุวรรณาเป็นตาเดียวกันและหัวหน้าเผ่าก็เดินออกมาเขาถามนลินว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้หรือไม่นลินจึงบอกไปตามตรงว่าสุวรรณาเป็นแม่เลี้ยงของเธอนลินกลับบ้านเราเถอะลูกแม่จะไม่ใช้งานเจ้าอย่างหนักหรือขังเจ้าอีกแล้วแม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วสุวรรณาแกล้งเล่นละครว่าสำนึกผิดเธอร้องไห้คร่ำครวญว่าเหงาเวลาที่นลินหายไปจากบ้านและอยากให้ลูกเลี้ยงกลับไปอยู่ด้วยกันด้วยความไร้เดียงสาไม่ทันต่อโลกและอุบายเล่ห์เหลี่ยมของสุวรรณานลินจึงสงสารแม่เลี้ยงและเข้าใจคิดว่าเธอสำนึกผิดแล้วจริงๆจึงเดินมากอดแม่เลี้ยงอย่าร้องไห้เลยนะคะแม่หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะจริงหรือลูกจะยอมกลับไปกับแม่ใช่ไหมค่ะแม่และแล้วอุบายของสุวรรณาก็สำเร็จตามแผนนลินเก็บข้าวของและกล่าวลาพวกคนป่าที่ให้ที่อยู่ที่กินแก่เธอมาตลอด2 เดือนก่อนจากลาไปหัวหน้าเผ่าได้มอบสร้อยคอลูกปัดให้เธอเป็นที่ระลึกและนลินก็เดินทางกลับไปกับแม่เลี้ยงเมื่อมาถึงที่บ้านสุวรรณาก็แกล้งทำกับข้าวอร่อยๆให้นลินกินก่อนจะเอารองเท้าที่เก็บไว้ออกมาให้เธอลูกดูนี่สิลูกแม่ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ลูกด้วยสวยไหมขอบคุณค่ะแม่รองเท้าคู่นี้สวยมากเลยข้าชอบมากลองใส่ดูสิจ้าลูกนลินไม่รู้ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าอาบยาพิษเมื่อเธอทดลองสวมนลินก็หมดสติไปในทันทีเมื่อสุวรรณาเห็นว่านลินล้มลงแน่นิ่งไปก็คิดว่าเธอคงตายแล้วจากยาพิษที่อาบอยู่ในรองเท้าจึงหัวเราะเสียงดังลั่นอย่างสาแก่ใจ จากนี้ไปข้าก็จะไม่มีใครสวยกว่าข้าอีกแล้วนลินเอ๋ยเจ้าสมควรตายและแม่เลี้ยงของเธอก็พยายามลากร่างของนลินเข้าไปซ่อนไว้ในห้องว่างอีกห้องหนึ่งเพื่ออำพรางโดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วนลินเพียงแค่หมดสติไปเท่านั้นเองเทวดาเบื้องบนเมตตาช่วยนลินให้รอดพ้นจากความตายและเพียงช่วยให้เธอหลับไปเท่านั้นวันเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าห้องที่ซ่อนร่างของนลินยังคงถูกปิดตายเทวดาได้มาช่วยดลบันดาลให้เวลาในห้องหยุดลงทำให้นลินยังคงเป็นหญิงสาวสวยที่ยังคงหลับไหลฝ่ายแม่เลี้ยงของเธอที่แก่ชราลงทุกวันก็ไม่มีชายหนุ่มคนใดหมายปองหรือพูดคุยชื่อเสียงที่เคยเป็นสตรีที่งดงามที่สุดในหมู่บ้านก็จืดจางลงตามกาลเวลาสุดท้ายแล้วสุวรรณาก็ต้องอยู่เพียงลำพังและชดใช้กรรมในสิ่งที่เธอก่อขึ้นเมื่อล้มป่วยและแก่ชราก็ไม่มีใครเหลียวมองและตายจากไปหลายปีต่อมาก็มีเจ้าชายจากต่างเมืองเสด็จมาเยือนที่หมู่บ้านพระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายภูวดลผู้มีรูปงามมีจิตใจดีมีความกล้าหาญและชื่นชอบการผจญภัยในขณะที่พระองค์ทรงขี่ม้าท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆก็ทรงมาเจอบ้านของนลินกับแม่เลี้ยงที่ถูกทิ้งร้างและเต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุมจึงทรงถามจากชาวบ้านคนอื่นๆที่นี่เป็นบ้านของใครหรือข้าพระองค์
ก็ไม่รู้เหมือนกันขอรับแต่เคยได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันต่อมาว่าที่นี่เคยเป็นบ้านของผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านขอรับโอ้แล้วทำไมถึงถูกทิ้งร้างแบบนี้ล่ะได้ยินว่าเธออยู่กับลูกเลี้ยงตามลำพัง2 คนนะขอรับแต่หลังจากลูกเลี้ยงหายไปก็แทบไม่มีใครรู้เห็นข่าวคราวของนางอีกเลยแต่ข้าว่าพระองค์อย่าเข้าไปใกล้บ้านหลังนี้เลยขอรับทำไมล่ะได้ยินว่าบ้านหลังนี้นั้นผีดุมากขอรับน่ากลัวมากทีเดียวกลางคืนก็มีคนเล่าว่าเห็นแสงประหลาดและเงาคล้ายผู้หญิงที่หน้าต่างด้วยขอรับเมื่อเจ้าชายได้ยินดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกอยากเข้าไปภายในบ้านนั้นมากยิ่งขึ้นเพื่อไขปริศนาและสิ่งที่ชาวบ้านร่ำลือกันพระองค์จึงทรงเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นใช้ดาบตัดกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่ปกคลุมอยู่รอบบ้านเมื่อเจ้าชายเสด็จเข้าไปในบ้านก็ต้องแปลกใจที่ภายในบ้านยังคงสะอาดสะอ้านราวกับมีคนอาศัยอยู่จึงทรงเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆจนมาพบห้องหนึ่งที่ถูกล็อกปิดตายอย่างแน่นหนาด้วยกุญแจและโซ่พระองค์จึงใช้ดาบนั้นตัดมันออกไปเพื่อเข้าไปดูด้านในเมื่อพระองค์ทรงเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจเมื่อเห็นร่างของนลินที่นอนหลับอยู่บนพื้นเจ้าชายทรงตกหลุมรักเธอในทันทีและเดินเข้าไปเรียกแม่หญิงตื่นเถิดแม่หญิงแต่ดูเหมือนว่านลินจะหลับสนิทไม่ตอบรับเสียงเรียกของพระองค์เจ้าชายภูวดลจึงทรงเข้าไปดูใกล้ๆและยิ่งหลงไหลในความงดงามของเธอจึงก้มลงจุมพิษนลินและแล้วเทวดาก็ดลใจให้เจ้าชายมองสำรวจดูทั่วร่างกายของนลินแล้วก็ทรงแปลกใจที่รองเท้าของหญิงสาวนั้นส่องแสงประกายสว่างระยิบระยับจึงทรงตัดสินใจถอดรองเท้านั้นออกจากอุ้งเท้าของเธอในที่สุดด้วยความรักแท้ของเจ้าชายและพระองค์ทรงเป็นคนที่เทวดาเลือกแล้วว่าเหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของนลินทำให้หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้นในทันใดนั้นเองทันใดนั้นทั่วทั้งบ้านก็พลันสว่างไสวต้นไม้และเถาวัลย์ที่ขึ้นปกคลุมอยู่รอบบ้านก็อันตรธานหายไปนลินลืมตาขึ้นมองเจ้าชายและทั้งสองต่างก็ตกหลุมรักกันในทันใดนั้นเองเทวดาที่ช่วยนลินเมื่อหลายร้อยปีก่อนก็ปรากฏกายขึ้นตรงหน้าของทั้งสองบัดนี้เจ้าพ้นจากความโชคร้ายหลายร้อยปีแล้วข้าช่วยรักษาร่างของเจ้าเอาไว้ให้หลับไหลหลังจากที่แม่เลี้ยงของเจ้าทำรองเท้าอาบยาพิษมาให้บัดนี้เจ้าได้พบชายคนรักอย่างแท้จริงและมาช่วยปลุกเจ้าแล้วนะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะท่านเทวดาและแล้วท่านเทวดาก็อวยพรให้ทั้งสองครองคู่รักกันอย่างมีความสุขก่อนจะอันธพาลหายตัวไปเจ้าชายจึงพานลินออกจากบ้านหลังนั้นและขึ้นหลังม้าไปยังอาณาจักรของพระองค์จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบัดนี้นลินได้รับรู้แล้วว่าความหวังของเธอที่จะใช้ชีวิตคู่กับชายที่เธอรักไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาได้กลายเป็นจริงแล้วนลินจึงได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในอาณาจักรแห่งใหม่แม้วันเวลาจะผ่านไปแล้วถึงหลายร้อยปีก็ตามความรักแท้ก็ยังคงไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะได้พบกัน